มาถึงก็ทักทายกันเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดียังทีมงานเสียน้อยครับจัดจ้านย่านละหารทรายนี่พีโมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับ F6 จัดหนักให้10 ล้อครับวันนี้6 ล้อก็มีดูเหมือนทางหนืดๆเลยครับร็อกโคตรรออ่ะจ้อยก็หนึ่งหน่อยพะนะรอดไหมพี่ร็อกจะรอดไหมโอ้คันนี้เหมือนมาจากโคราชเลยใช่ไหมรถโคราชหรือเปล่าไม่แน่ใจคุ้นสวยงามครับคันนี้240แน่นอนครับเต็มกล่องเลยลูกแม่มีควันท่วมอ่ะคันนี้ยืนหลังเสือสบายไปนั่นเคเบิลก็สโลครับน่าจะ1 พิเศษหรือเปล่ามี1 พิเศษหรือเปล่าโอ้ควันท่วมเลยครับเจ้าร็อกลั่นอ่ะลั่นแน่กันเนี่ยโอ้วิ่งตามร่อง10 ล้อก็ยังวิ่งได้นะร่องยังไม่ลึกเท่าไหร่ครับจะรอดไหมเสียน้อยขับเองหรือเปล่าน่าจะจ้างคนขับแล้วมั้งวิ่งไกลพอสมควรครับใส่อีกใส่ระแนงมาด้วยลูกเพ่ไปมองไม่เห็นรถเลยพี่น้องควันตลอดเลยครับ175แน่นอนคันนี้มาดูคันต่อไปโอ้รอเลยเมก้า 7E ต้องถอดกันชนวิ่งครับอันตรายถ้าโรโบคอปผมไม่ต้องถอดครับสูงกว่า10 ล้ออีกไม่น่าจะโดนรถผม
ต้องร่องลึกจริงๆอ่ะถึงจะโดน10 ล้อใหม่คันนะครับหนืดของแท้เลยนะครับตรงนี้เมื่อวานก็ฝนตกครับอ๋อนี่จะรอดหรือจะร่วงครับยับสบายเลยครับว้า10 ล้อครับ36หรือเปล่าเนี่ยโอ้มาอีกแล้วครับเมกาหรือเปล่าคันนั้นนี่อะไรเดี๋ยวดูหน้าก่อนนะมีลากลูกด้วยโอ้36แน่นอนครับโอ้กระบะ3 ลิตรโอ้ย36อ้าวกันชนหายขอชมครับสบายอยู่แล้วแหละเหลือครับ6UZ แม่เสียน้อยนี่งานเยอะครับไม่รู้แกรับรถเพิ่มหรือเปล่านะแต่มารอบนี้รถเหมือนเยอะนะรอบที่แล้วรถน้อยตัวนี้เฟืองท้ายน่าจะ839หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะ839ครับพวก36นี่จะมี838กับ839มีอยู่2 เฟืองครับไปโอ้โหมาดูการเบิ้ลครับโอ้โหจะล้มเลยลูกพี่ไงกุ๊บครับพอยิงลงพื้นซะด้วยโอ้ครับโอ้เขาโหดเมกาซีรีส์5ครับเท่าไหร่น้องอันนี้344หรือเปล่าน่าจะ344ครับไม่344ก็38หรือว่า26ก็มีใช่ไหมอยู่ตรงประตูก็รู้ครับเดี๋ยวไปดูก่อนสวัสดีครับครับผมโอ้วิ่งเที่ยวเท่าไหร่นี่400
โอ้อันนี้344ป่ะฮะ400โอ้อูเซียโซน่าจะ344ครับคันนี้ไม่มีบอกเลยเบียนสระแก้วเสียงอ๋ออย่างโหดน่าจะ344ครับตอนนี้มาอีกคันแล้วครับจัดหนักหน่อยเสียโบมือใหม่หัดขับครับนี่ 3M เลยเปล่าฮีโน่ครับโอ้ฟังแต่เสียงท่อก็โหดแล้วเนี่ยดูครับ24แน่นอนเสียงท่อโคตรโหดเลยสั่งจานโบแล้วครับให้จัดหนักคันนี้หน่อยหนักเอาเรื่องครับดินนี้โอ้เที่ยวละ410ล้อครับวันหนึ่ง20กว่าเที่ยวครับได้อยู่ครับโอ้ดีอยู่ดิ400อุ้มเต็มครับน่าจะแค่นี้ครับพอขึ้นไหวครับไปปิดท้ายกับเจ้าร็อกนะครับปั่นดีครับคันนี้เจ้าแองกี้เบิร์ด
ถังลมอะไรเนี่ยนะใหญ่จังเอาไว้เป่ากรองหรือเปล่ามันจะเอาไว้เป่ากรองครับใหญ่ขนาดนั้นนี่กระดาษหัดขับนะครับครับดูเหมือนจะเก่งอยู่เลยนะเหมือนจะเก่งครับเพิ่งหัดขับจานโบไปแรงจัดครับคันนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ